ทำคีย์แคปรูปอุ้งเท้าแมวกันค่ะอันนี้จะเป็นแม่พิมพ์สำหรับทำคีย์แคปนะคะเริ่มจากผสมเรซินกันก่อนนะคะใช้อัตราส่วน2:1ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะผสมสีขาวกับสีแดงเข้าด้วยกันนะคะให้ได้สีชมพูอ่อนๆเหมือนอุ้งเท้าแมวค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ไม้แหลมหยอดสีชมพูไปตามแม่พิมพ์แบบนี้ค่ะเสร็จแล้วก็ทิ้งให้แห้งนะคะเราก็จะมาเทสีขาวทับอีกรอบนึงค่ะใครอยากได้เท้าหลายสีก็ผสมสีอื่นเพิ่มแบบด้านบนนะคะประกบแม่พิมพ์2ชิ้นเข้าด้วยกันรอจนเรซินแห้งนะคะแล้วก็แกะออกก็จะได้คีย์แคปอุ้งเท้าแมวน่ารักแบบนี้เลยค่ะ